เอาอีกละถ่ายอีกละไม่เบื่อบ้างหรือไงเฮ้ยอะไรเหมือนเดิมชอบแกล้งเหมือนเดิมแกล้งทุกวันเฮ้อไม่น่าเก็บนุชมาเลี้ยงเลยน่าจะปล่อยไว้ที่วัดไม่งั้นก็จะเป็นแบบเนี้ยใช่ไหมะมีนุชเมื่อพร้อมนะทุกคนนุชไม่ดีก็ต้องเอาไปปล่อยเลี้ยงเสียข้าวสุกจริงๆต่อไปจะให้นอนนอกบ้านเลยให้ยุงกัดเต็มตัวเฮ้อเหนื่อยใจ